วันนี้นะคะเสร็จทุกคนเลยมาเสียงประมือเสียงกรี๊ดมาเลยจ้าที่มหกรรมนิยายนาชาติ2025ที่สามย่านมิตรทาวน์แห่งนี้นะคะถามมารอใครเพราะว่าในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักนะคะกับหนังสือ Burnout Syndrome นะคะเดี๋ยวได้พูดคุยนะคะกับนักเขียนค่ะแล้วก็ผู้กำกับนะคะซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีเรื่องอะไรซ่อนอยู่ในภาวะเบิร์นเอาท์หรือเปล่านะคะเดี๋ยวมาคุยกับทุกท่านเลยดีกว่านะคะถ้างั้นค่ะขออนุญาตค่ะเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณจิติเรนค่ะพี่นุชชี่ค่ะออฟกันและยูค่ะไล่เรียงกันไปเลยนะคะทุกท่านที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ Burnout Syndrome นะคะเริ่มจากคุณจิตติเรนก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะจิตค่ะจิตค่ะจิตติเรนค่ะเป็นผู้เขียนนิยายเรื่องนี้ต้องต่อเลยไหมต่อได้เลยออฟครับเล่นเป็นก่อครับดิวนะครับเล่นเป็นทีมครับวันนี้ค่ะนะคะเป็นหนังสือเป็นนิยายแล้วด้วยนะคะและเดี๋ยวในอนาคตนะคะจะเป็นซีรีส์ด้วยนะคะแต่ละคนนะคะจริงๆแล้วเคยร่วมงานกันมาก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าจะมีความสัมพันธ์กันหรือว่าจะว่าเฮ้ยโยงเส้นไขว้กันเพราะว่าตอนนั้นถ้าเกิดว่าคนจิตติเรนคือตอนนั้นเรื่องซีรีส์ใช่ไหมคะที่ได้ร่วมงานกับออฟแล้วก็การใช่ไหมคะแล้วก็ออฟการก็ได้เคยร่วมงานกับพี่ลูซี่ก็คือในเรื่องNot Me Not Me นั่นเองนะคะแล้วก็น้องการเคยร่วมงานกับคุณดิวในเรื่องเพิ่งจบไปอีกเรื่องหนึ่งใช่นะจริงๆแล้วก็เคยร่วมงานกันแต่ว่าทั้งทีมนะคะอาจจะยังไม่เคยมารวมกันนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเอากันก่อนเลยดีกว่านะคะได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งจริงๆก็ไม่ได้ห่างหายกันไปไหนหรอกอยู่ด้วยกันมาตลอดแต่กับเรื่องนี้ค่ะแต่กับเรื่องนี้มันมีความใหม่มันมีความจูนกันหรือว่าอะไรกันไหมสำหรับเรื่องนี้ค่ะBurnout Syndromeก็น่าจะเป็นบทบาทใหม่ครับในแต่ละเรื่องที่มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าไอ้ตัวก่อเนี่ยครับน่าจะโดนเกลียดมากกว่าค่ายเฮ้ยจริงเหรอไม่จริงเหรออ๋อโดนน่ารักขึ้นอะไรเงี้ยคุณตอนนั้นน่ะค่ายโดนเกลียดไปประมาณ 1,000% นะใช่ผมแค่กลัวว่าพี่จิตติเขาจะทำซ้ำไงเหมือนแบบว่าเฮ้ยเอางี้มันเกลียดไปอยู่ด้วยต้องโดนเกลียดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยฉายภาค3จะเพิ่มขึ้นไปเป็น 10,000%ใช่อันนี้เป็นความคิดของคุณเองแต่เดี๋ยวรอดูว่าสุดท้ายออกมาเป็นยังไงถามเขาดีกว่าว่าเขาอ่านแล้วเขารู้สึกยังไงจากเรื่องนี้ค่ะได้กลับมาร่วมงานกับป๊าปี้อีกครั้งหนึ่งครับก็จริงๆก็เราก็เจอกันอยู่บ่อยๆนะครับแต่ครั้งนี้พอเราได้กลับมาร่วมงานรู้สึกว่าพอเราได้อ่านเรารู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นก็คือกลับได้มาตื่นเต้นอีกครั้งส่วนที่จิตติเรนเนี่ยเราก็เคยเล่นเรื่องของจิตติเรนก็คือชีสตีใช่ไหมครับก็ทุกคนก็จะเห็นว่าเนื้อเรื่องหรือว่าบทต่างๆมันก็จะมีความที่แบบว่าทุกคนดูแล้วก็จะแบบว่าอินอย่างเช่นเรื่องนี้ใช่ส่วนพี่นุชีก็ไม่ต้องพูดถึงเขาละเอียดมากเก่งด้วยก็ดีใจครับที่แบบว่าได้กลับมาเจอแล้วยังมีดิวเพิ่มเข้ามาอยู่ด้วยค่ะพี่ดิวนะคะได้มาร่วมงานกับพี่ออฟพิการเป็นยังไงบ้างความจริงก็ดีใจมากๆครับก็ที่ได้เล่นกับพี่ออฟพิการแล้วก็พี่มุชีแล้วก็ทำงานกับพี่จีเลยก็ถือว่าเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกของผมก็รู้สึกตื่นเต้นนะแล้วก็รู้สึกว่าเราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างมีความแบบอาจจะต้องมีเครื่องสมุนแล้วก็ในตัวละครนี้นะถ้าเรียกง่ายๆมันก็จะแบบตัวเที่ยวพลังอะไรครับแต่มันจะมันจะไม่ใช่แบบว่าอะไรพูดตามง่ายๆจะไม่ใช่แบบในอุดมคติทุกคนที่แบบคิดว่าแบบมันจะเป็นอย่างนี้มันจะมีมุมบางมุมที่จะทำให้ทุกคนเซอร์ไพรส์อยู่นะครับค่ะเมื่อกี้พี่ดิวพูดว่าเป็น
ซีรีส์วายเรื่องแรกของพี่ดิวด้วยใช่ไหมคะพี่ดิวบอก ใช่ครับ พี่ดิวเคยพูดไม่แล้วพี่ดิวเคยพูดด้วยบอกว่าถ้าเกิดว่าจะเล่นซีรีส์วายเรื่องแรกนะอยากเล่นกับพี่กันไม่รู้เพราะอะไรกันอยู่เอาละเจอโจทย์แล้วโจทย์ได้ถามจำเลยแล้วค่ะว่าทำไมจ้ะ ตอนนั้นนึกได้คนเดียวมั้งก็คือผมไม่ได้หมายถึงแบบไม่ได้สนิทกับใครเยอะตอนนั้นสนิทกับพี่กันแล้วก็มีพี่ออฟก็เลยแบบคิดว่าเรื่องนี้เราน่าจะหมายถึงเราได้แบบเมนชั่นถึงได้มั้งเพราะเราสนิท ค่ะ อาจจะแบบเล่นด้วยแล้วสบายใจที่สุด ร่วมงานกันในบทบาทอื่นๆมาอยากจะลองร่วมงานกันในบทบาทที่เป็นเรื่องราวของซีรีส์วายบ้างก็เลยนึกถึงพี่กัน ใช่ครับก็เคยร่วมงานกับพี่กันแต่ว่ายังไม่ได้แบบเข้าซีนขนาดนั้นเรื่องนี้น่าจะแบบดีขึ้น ค่ะโอเคมาถึงนักเขียนของเราบ้างนะคะวันนี้ค่ะอย่าลืมนะ เป็นนิยายแล้วนะคะเบิร์นเอาท์ซินโดรมของเรานะคะเดี๋ยวถามถึงคุณจินตีดีกว่านะคะว่าอ่ะโอเคสำหรับเบิร์นเอาท์ซินโดรมค่ะนิยายเรื่องนี้ค่ะความเป็นมาอย่างไรเนื้อเรื่องอย่างไรความพิเศษอย่างไรคะ เรื่องเนี้ยขอพูดกับพี่นุชีละกันค่ะเพราะเราตั้งโปรเจกต์นี้มาด้วยกันค่ะเริ่มต้นคือจิติกับพี่นุชีคุยกันว่าเราจะทำซีรีส์หรือบทด้วยยังไงอะค่ะแล้วก็พี่นุชีก็อันนี้อาจจะให้พี่นุชีลองเล่าให้ฟังค่ะเพราะว่าเราได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังคุณลูกก่อน ค่ะซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่บอกไปคุณจินตีเป็นนักเขียนรู้จักกันอยู่แล้วแหละแต่ว่าในเรื่องนี้พี่นุชชีมีส่วนร่วมด้วยสำหรับนิยายเรื่องนี้ใช่ไหมคะพี่นุชชีคะเป็นอย่างไรบ้าง จริงๆอยากเล่าให้มันเป็นแนวโรแมนติกอะเราก็นึกถึงหนังโรแมนติกแบบคลาสสิกอย่าง Pretty Woman เลยซึ่งพระเอกก็จะมีความคล้ายคลึงเนาะเพราะว่าพระเอกก็จะพักอยู่ในโรงแรมแล้วตัวนางเอกในเรื่อง Pretty Woman จะเป็นนางเอกก็จะเป็นสามีอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่มันมีความสัมพันธ์กันอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นหนังแบบยุค90แล้วอะทีนี้พอมาทำเราอะชอบโครงชอบพล็อตนะเพราะรู้สึกมันก็ดูมีความเป็นอมตะแล้วทำเลสทีนี้ก็เลยเอามาดัดแปลงกับปัญหาในสังคมร่วมสมัยเข้ามาก็เลยมองถึงการทำงานอะเพราะว่าพาร์ทการทำงานก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของทุกคนเนาะ ค่ะ ก็การทำงานการเบิร์นเอาท์ที่ทำแล้วรู้สึกว่างานมันไม่ได้ให้อะไรกับเราหรือว่าเราเหนื่อยจังเลยเวลางานทำมีเจ้านายที่มีเป็นคนแบบแย่ ค่ะ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือว่างานที่มันไม่ใช่ตัวเราทำงานก็เลยเป็นเรื่องแล้วก็เราคิดว่าในนิยายแบบนี้เราก็จะเห็นกันก็คือรับบทของกัจจิระเนี่ยก็จะมีการสครัลเกิลในการเลี้ยงชีพในการที่จะดำรงตนแล้วก็ในการที่จะหาแรงบันดาลใจในการพัฒนางานตัวเอง เพื่อที่จะต่อสู้กับสภาพสังคมที่เปลี่ยนไปในเรื่องของอะไรมันก็จะมีเทคโนโลยีเข้ามาขัดขวางเรื่อง AI เรื่องอะไรงานฉันจะมีคุณค่าอยู่ไหมก็เลยผสมออกมาเป็นเรื่องเบิร์นเอาท์ซินโดรม ค่ะเมื่อกี้พี่นุชชีบอกว่าเนื้อเรื่องจริงๆมันจะเป็นฟิล90นิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ไม่จริงๆเรื่องไม่ยุค90เรื่องก็เป็นยุคปัจจุบันแต่ว่าเราอินสปายมาจากหนังยุค90ที่มีความโรแมนติกที่มันประทับใจน่าประทับใจอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องมันก็จะเป็นสภาพสังคมในยุคปัจจุบันเลยเพราะว่ามันก็จะเป็นเรื่องของศิลปะกับทุนกับเทคใช่ไหมเทคโนโลยีเพราะว่าตอนนี้ทุนก็จะไปลงเทคโนโลยีพัฒนาเรื่องแอปพลิเคชันเรื่องอะไรต่างๆใช่ไหมที่ศิลปะเขาจะอยู่ได้ยังไง ค่ะเรื่อง AI ล่ะคะทำไมถึงจะเลือกเรื่อง AI เอามาเกี่ยวข้องกับเรื่อง จ นี้ ริงๆ ด้ มัน วย ไม่ได้โฟกัสที่ AI แต่มันเป็นเรื่องของทุนนิยมมากกว่า เพราะว่าทุนนิยมนี่ก็จะลงกับเทคหลายๆอย่างใช่ไหมในปัจจุบันเนี้ยมันก็คือเรื่องยังไงเรื่องทุนอ่ะมันก็สำคัญกับการสร้างการศิลปะอยู่แล้วแต่ว่าเราจะยังไงเพราะว่าเราก็เป็นศิลปินคนหนึ่งใช่ไหมเราก็ต้องดีลกับทุนว่าถ้าจะสร้างงานแบบนี้แต่มันฝั่งทุนก็ถามว่ามันขายได้ไหม ค่ะ ใช่ไหมมันจะเป็นเรื่องที่เป็นเหมือนคู่ตรงข้ามที่จะต้องในที่สุดเราจะต้องรวมกันให้ได้อะไม่งั้นงานมันก็จะไม่เกิดอย่างเงี้ยข้อสัมพันธ์ก็ทั้งสองคนก็จะเป็นแบบนั้น ค่ะพอได้เขาคงเลือกมาค่ะ มันยากง่ายยังไงคะพี่จิติค่ะกว่าจะมาเป็นนิยายเรื่องนี้ค่ะ มันยากตรงที่ว่ามันมี DNA ของตัวพี่นุชชีคือจริงๆอะหลักๆทุกคนจะจำได้ว่าเราถนัดโรแมนติกคอมเมดี้ค่ะมันมีความยากในการขึ้นโครงเรื่อง การพัฒนาตัวละครของทั้งกอทีมรวมถึงตัวจิระ ค่ะ ซึ่งเขาจะมีความซับซ้อนมากกว่า ถ้าคนอ่านทฤษฎีจิตเพิ่มมาก่อนนะคะค่ายเขาจะใช้อารมณ์เหนือความรู้สึก ค่ะ แต่ตัว
ตัวละครเกาะเนี่ยเขาจะเป็นมนุษย์ตรรกะที่เขาใช้แบบตรรกะมากกว่าใช้ความรู้สึก ค่ะ ก็จะต่างกันในแง่ของการพัฒนาคาแรคเตอร์ ค่ะ ซึ่งก็ออกมาเป็นนิยายเรื่องนี้นะคะ ทุกคนหาซื้อได้นะจ๊ะหาซื้อได้ มีหรือยังมีคนละกี่เล่ม 5 เล่มขอบคุณมาก คนละ5 เล่มขอบคุณนะคะ มีใครคิดว่ามีนิยายเรื่องนี้มากที่สุดมีกี่เล่ม10 เล่ม 14 มีคนบอก14 14 เล่ม คือจะไปทำอะไร เอาไปทำอะไรคะเอาไปใส่บาตรพระตอนเช้า ให้ท่านได้อ่านด้วยอะไรด้วยนะคะ ไม่เผื่อแบบว่าในอนาคตมันหาซื้อยากครับแล้วมีคนมาขอเขาเนี่ยเขาจะได้พร้อมจะให้ แบกเก็งกำไร ถูกต้องมีเก็บไว้แน่นอน 14 เล่มนี้มีถือว่าคุ้มค่าเพราะว่าอะไรคุณดู หน้าปก สวยไหม สวย ใครวาด เดียว พี่ดิวมีส่วนร่วมด้วยในการวาด เก่งมาก ฝีมือในขอดูซิพี่ และไอ้แว่นนี่ก็หล่อกว่าด้วย อันนี้ขอเสริมนิด ขอเสริม นึ นิดนึงค่ะคุณจิติได้ น้ เล อง ย ยูบอกว่าผมวาดตัวเองหล่อกว่าพี่ออฟในเขา เอามาถามคุณจิติด้วย แล้วได้ยิ้มก็บอกว่าไม่เป็นไรครับ เพราะว่าดิวกับพี่ออฟก็หล่ออยู่แล้ว โอ้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ตอนนั้นมันเริ่มได้ยังไง พี่ดิวคืออยากวาดหน้าปกหรือว่าได้รับมอบหมายว่าหน้าที่นี้คือของเราอะไรยังไงคะตอนนั้น เอาความจริงผมอยากวาดจริงๆ เพราะว่าผมก็ชอบวาดถือว่าผลงานผมหนังสือที่แบบมีการก็ดีใจมากเหมือนกันครับแล้วก็การที่ได้มาวาดเรื่องที่ตัวเองเล่นหรือว่าแบบวาดตัวละครที่คนที่ผมรู้จักอยู่แล้วสนุกนะครับคือด้วยความเป็นการ์ตูนอ่ะมันอาจจะไม่ได้ต้องเหมือนตัวจริงมาก แต่มันจะต้องทำให้คนรู้ว่าแบบตัวเนี้ยคือพี่วาดพี่ออฟคนแรก มันผมว่าพี่ออฟคนแรกก่อนด้วยพี่ออฟคนแรกแล้วก็แบบ ผมก็คิดว่าแบบวาดการ์ตูนอะไรออกมาให้ตาดูแบบเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย แค่นี้เลย ใช่ครับ มันร่วม develop แบบบทไปด้วยไง อ๋อ ถูกไหมใช่ก็เลยแบบรู้ว่าจะต้องเร็ว คาแรคเตอร์เลยตรงคาแรคเตอร์เลย มันด่ากูปะวะเนี่ยแต่ว่าตอนของตัวละครพี่ออฟแบบผมแก้ตาอยู่นานมากเหมือนกันนะครับว่า1 2 3 4ว่ายังไงให้ดูแบบว่าสายตามีความแบบสามารถคุมคนอื่นได้อะไรประมาณเนี้ยส่วนของพี่การก็ตัวของพี่การแก้หลายแบบเหมือนกัน ค่ะ ก่อนจะได้มาเป็นตัวละครเนี้ยเพราะผมก็อยากให้เป็นตัวละครที่แบบด้วยความลายเส้นอยากให้มันติดตาตามเรื่อง ค่ะ ตัวละครเนี้ยต้องมีความแบบสดใสนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็มากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับจะทำยังไงให้ตัวละครเนี่ยยังอยู่ในลายเส้นเดียวกันแต่มีความละมุนมีความน่ารักแล้วก็มีความแบบว่าดูแบบสดใสอยู่ข้างในอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยวาดแบบตาแล้วขนตาเยอะๆ หวานๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ ไม่ มี วาดแต่แบบตัวโหดๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่การเขาขนตายาวผมก็เลยคิดว่า มันเป็นการฝึกวาดขนตาครั้งแรกขนตาล่างเลยเพื่อให้ออกมาเป็นแบบ แม่ยายเบียนเนาะเป็นแม่ยายคน ตา เนาะ แบบมีความแบบมีขนตาอยู่คนเดียว น้องการบอกว่าให้น่ารักสุดๆไปเลย ให้น่ารักเหมือนตัวจริงครับ ก็ดูหลายอย่างเพราะต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างมันมีคาแรคเตอร์หลายอย่างที่อยู่ในตัวของตัวละครนั้นๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วมันจริงไหมที่คุณตั้งใจว่าคุณให้หล่อกว่าคุณออฟเมื่อกี้พี่ออฟบอกว่าคุณหล่อกว่าคุณออฟนะตรงนั้นนะ ๆคือเอาจริงหล่อเลยไอ้แว่นนี่หล่อเลยหล่อเลย ตั้งใจหรือว่ามันออกมาเป็นแบบนั้นเองดิว ไปเรื่อยๆ ว่าไปเรื่อยๆ แต่ว่าตอนผลลัพธ์ออกมามันก็เป็นแบบนี้ก็เลยเราเอา นักเก่งมากๆเสียงปรบมือให้กับดิวหน่อยค่ะ ในอนาคตที่มันทีวีนะคะเดี๋ยวตั้งแผนกใหม่นะคะเป็นแผนกวาดปกการ์ตูนนะคะ บริหารแผนกโดยคุณดิวนี่เองนะคะจ้านะคะอันนี้เป็นนิยายนะคะหลายคนจะบอกว่ามีแล้วหาซื้อแล้วมีกัน14 เล่มยังหาซื้อได้เพิ่มเติมอีกนะคะทุกคนค่ะอย่าลืมนะคะเรื่องนี้นะคะเบิร์นเอาซินโดรมนะคะภาวะรักคนหมดไฟในอนาคตค่ะเราจะได้ดูเป็นซีรีส์ด้วยสำหรับเรื่องนี้พี่นุชชี่ค่ะได้กลับมากำกับคุณออฟ เพราะว่ามันต้องไม่เหมือนเดิมอะ ค่ะ ใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นคนที่ต้องโตขึ้นเราก็เลยคิดว่าเราจะต้องทำยังไงให้เหมือนน้องออฟเล่นเป็นต่อแล้วมันดูเชื่อว่าเขาเป็นคนที่ทำธุรกิจหรือว่าทำแบบนี้จริงๆเนี่ยเขาได้เป็นงานที่ยากหรือว่าอันนี้จะต้องมาเล่นเป็นศิลปินที่เอ็กเพรสซีฟมากๆอาจจะไม่เคยเห็นเขาที่แบบนี้ในซีรีส์เรื่องอื่นให้เราตั้งใจที่จะโหวตกับทั้งสองคนซึ่งเราก็เลยเห็นว่ามันน่าจะเป็นงานของเราส่วนวิวเนี่ยมันก็เล่นให้มันเข้ากัน
เราคิดว่าส่วนหนึ่งที่ต่างแน่ๆเลยเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งอ่านนิยายในฉากที่แบบฉากว่าผิวอีโรติก ไม่ เราก็บอกว่านี่กิติช่วยเขียนในนิยายมันน่าจะบรรยายเรื่องที่น่าอะไรมากหน่อยโดยเฉพาะเราอ่าน พานิยาย แต่ว่าพาที่เราจะเห็นภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของพี่นุชชี่ แล้วเมื่อสักครู่นี้อยู่ในห้องแต่งตัวดิฉันได้ยินเขาคุยกันเกี่ยวกับฉากนี้แล้วด้วย ว่ามันจะ ไม่มันเป็นงานศิลปะ อ๋อ งานศิลปะของเขาอ่ะคือวาดด้วยเรือนร่างของพี่ชายเนี่ยมันก็จะเห็นภาพเรือนร่างของพี่ชายที่เป็นเรือนร่างที่เป็นความเป็นจริงอะใช่ไหมแล้วก็เป็นเรือนร่างที่เขาหลงไหลอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการถ่ายทอดที่มันผ่านสายตาของศิลปินแล้วชั้นหนึ่งแต่ในการคือในความเป็น professional ของศิลปินนั้นก็ภาพนั้นมันก็ย้อนรวนกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยคิดว่าอารมณ์มันน่าจะมีความอีโรติกประมาณหนึ่งที่สวยงามที่มันเป็นศิลปะนั่นแหละคือภาพที่แต่ว่าน่าจะเห็นภาพมากกว่านี้เพราะว่านิยายก็จะบรรยายใช่ไหมแต่ว่าเนี้ยเราต้องทำออกมาเป็นภาพ ค่ะทั้งหมดก็อาจจะต้องรอติดตามในอนาคตมันจะมีการพัฒนาหรือว่าจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าจะมีการพลิกบทอย่างที่พี่นุชชี่บอกก็ได้ ใช่แล้วก็ให้งานเขาไปแล้วไงเพราะว่าเขาต้องเป็นเรือนร่างที่ ให้งานอะไรไปเราทวนกันหน่อยให้งานอะไรไปตอนนั้นพี่นุชชี่ค่ะ ให้ไปทำหุ่นมาให้เหมือนนักว่ายน้ำให้พวกแบบ เขาส่งเรฟเฟอเรนซ์มาช่วงนั้นเขาแข่งโอลิมปิกพอดีครับแล้วแบบนักว่ายน้ำแต่ละประเทศเขาก็คือแบบหุ่นแบบนาฬิกาทรายนึกออกไหมที่มันจะเป็นแบบ เอวจะค่อนข้างคลอดนิดนึงไหล่จะกว้างนิดนึงอะไรแบบนี้ ไม่ได้งานอยากให้ลีน ค่ะ ลีนแต่ว่าตอนเนี้ย มีกล้าม โอเคไหมตอนนี้โอเคหรือยัง โอเคดีขึ้นกว่าที่คิดไป โอเคน้องกันกับปีตอนนี้โอเคไหมคะ กันยังไม่เห็น ยังไม่เห็นอะไรตาหวานสายตาหลอกกันไม่ได้หนูจะบอกว่าไม่เห็นเลยเหรอป๊าปีโอเคหรือยัง ก็บีไม่เคยให้ดูนะแต่มันไม่ใช่แค่ผมดิวก็เหมือนกัน เหรอ ใช่ครับดิวก็ต้องโช ก็ต้อง ว์ มีหุ่นด้วยใช่ไหม ใช่ เราเล่น สู้ไม่ได้ครับผม สู้ได้เป็นหน้าปกเพราะว่าห ใช่ ล่อกว่า มันไปตั้งแต่หน้าปกแล้ว นะคะมา แต่ว่าตรงหน้าปกผมว่ากล้ามผมใหญ่กว่า เฮ้ย เป็นไหมล่ะนำนะคะ แล้วก็ลงรายละเอียดนะคะคาแรคเตอร์ของแต่ละคนกันหน่อยดีกว่านะคะย้ำอีกสักครั้งเล่นเป็นใครคาแรคเตอร์เป็นอย่างไร เนื้อเรื่องโยงใยกันอย่างไรค่ะเชิญเลย ออฟครับรับบทเป็นก่อครับก็เหมือนเป็นพูดได้ขนาดไหนไม่รู้เหมือนกัน ตามนิยายไหมคะยังไงก็คือแบบต้องอิงตามนิยายอยู่ดี โอเคก็เป็นคนที่คนจะไม่ได้เอาใจช่วยผมแน่นอนนะในเรื่องนี้แล้วก็เกลียดเลยเหรอเอาใจช่วยนิสัยดีกว่าข้าเยอะเลยเหรอขอบคุณครับ แล้วจะมีสิ่งหนึ่งที่เขาแบบเป็นแพชชั่นของเขาหรือว่าสิ่งที่เขาชอบทำก็คือการวาดรูปแต่การวาดรูปนั้นก็เป็นการวาดรูปที่ตอนเนี้ยมันก็ยังขายไม่ออกยังไม่ได้ทำรายได้ให้กับตัวเองเลยแล้วเขาก็จะได้ไปเจอกับเจอกันนี้ก่อนแล้วก็จะได้มาเจอกันนี้ใช่ ค่ะก็จะเป็นเรื่องราวที่ต้องเกิดขึ้น ใช่ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ใช่ ใครอยากรู้ก็ต้องไป ซื้อหนังสือ พี่ดิวนะคะ ส่วนพิมพ์ก็จะเป็นคนทำงานด้านไอทีครับก็จะเป็นคนที่ถือว่าเป็นเพื่อนของตัวก่อก็ได้ครับก็จะเป็นพาร์ทเนอร์กันที่แบบว่าสมมติว่ามีอะไรให้ช่วยทางธุรกิจหรือว่าทำตัวพิมพ์ก็จะเป็นคนทำให้อะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าส่วนเรื่องคาแรคเตอร์หลายๆอย่างอยากให้ติดตามในซีรีส์จริงๆ เพราะว่าผมว่ามันก็จะไม่ใช่ตัวละครที่แบบว่าเราสามารถอธิบายได้ใน3 คำเช่นว่านิ่งสุขุมอะไรเงี้ยมันจะมีหลากหลายอยู่แล้วก็ผมว่ามันจะมีมุมแปลกๆอยู่นิดนึงมันจะมีมุมแปลกๆสำหรับตัวละครนะว่าแบบนั่นนี่เองแปลกๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วเดี๋ยวก็มาดูกันว่าพอเราเจอกันข้างในอะไรเงี้ยครับแบบเคมีมันจะออกมาทำให้แบบคาแรคเตอร์เราเป็นยังไงครับผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ อย่างคาแรคเตอร์ดิวก็เป็นคาแรคเตอร์ที่หลายๆคนเนี่ยสงสัยอยู่ว่าจริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ยพี่นุชชี่จะทำออกมาอย่างไรหลายคนเดาไปทางว่าเฮ้ยดิวเป็นแบบว่าพวกฮอตเนิร์ดหรือเปล่าหรือว่าเป็นแบบว่าหล่อร้ายๆหรือเปล่าทำน้องกันร้องไห้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้พี่นุช ตอนนี้ ชี่ ก็เป็นฮอตเนิร์ด ต้อง ฉากแข่ง ไม่ฉากแข่ง อะไรที่ชนะเอง การแข่งอะไรอุ้ยแป๊บนึงคุณจิตติหัวเราะค่ะฉากแข่งอะไรคะไหนลองใบได้ไหม พี่นุชชี่ไป ให้อุบอิบไว้ให้อุบไว้คุณออฟคุณคิดว่าเขาจะมาสู้คุณได้ไหม บาย ไม่คิดว่า
ไม่ต้องบอกว่าสู้ไม่ได้อะไรอย่าง ไม่ เงี้ ได้ ย หรอกไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกสุดท้ายแล้วเขาอาจจะได้ตัวแต่เขาไม่ได้ใจไง ไอ้บ้าเอ้ย ผมพูดเป็นนิดๆไว้ก่อน อ๋อเป็นนิดๆไว้ก่อน เอาอีกเหรอมาแล้วเธอแค่นี้มันก็เกินไปหน่อยแล้ว คุณดิวอาจจะได้ตัวแต่อาจจะไม่ได้ใจคุณว่าไงประโยคนี้คุณว่าคุณมีแรงมาสู้ถ้าคุณตอบกลับว่าอ๋อพี่ออฟคุณก็ได้ใจแต่คุณไม่ได้ตัว มันก็จะมีกรรมวิธีของมันนี่ซ้อมมากกรรมวิธี ชอบคำว่ากรรมวิธี จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวต้องรอดูติดตามในนิยายนะคะในนิยายที่คิดว่าซีรีส์ที่เราทำออกมา กับนิยายเอาที่ออกมาเล่มนี้ มันจะมีรสชาติ มันจะมีมุมมอง มันจะมีอะไรที่เพิ่มเติมหรือว่าแตกต่างกันตรงไหนอย่างไรบ้าง งานมันดีลกับงานศิลปะเยอะในรูปนี้นะถ้าเกิดในซีรีส์มันน่าจะเห็นคุณค่ามากกว่าแล้วเราว่าคือโมเมนต์น่ะของจิตติคือเรื่องนี้เราโฮลดิ้งกับเรื่องโมเมนต์ที่เป็นโมเมนต์ที่โรแมนติกน่ารักของทั้งสามคนเลยที่จะมีไปกันมาอย่างเงี้ยก็เยอะกว่าเรื่องรับมีมากก็คิดว่าในซีรีส์มันน่าจะเห็นเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันเห็นคาแรคเตอร์นะโมเมนต์นั้นอะไร ค่ะคุณจีดีนะคะสำหรับนิยายเรื่องนี้ค่ะเวลาผู้อ่านเขาได้อ่านกันไปแล้วค่ะเขาจะสร้างจินตนาการขนาดไหน มันจะรีมายไปถึงคาแรคเตอร์ของทั้งสามคนทั้งออฟทั้งการทั้งดิวขนาดไหนคะภาพที่คิดไว้ รู้สึกว่าตัวละครของสามตัวเนี้ยค่ะเติบโตขึ้นจากงานเดิมๆที่ทุกคนเคยเห็นจากงานของจิติใช่ไหมคะแล้วก็เรารู้สึกว่าทุกคนจำภาพของค่ายที่เป็นตัวร้าย แต่ท้ายที่สุดเราก็มีก่อขึ้นมา ซึ่งอย่างที่พี่ออฟบอกว่าเขาอาจจะเป็นตัวร้ายในสายตาของบางคนขณะเดียวกันเขาก็อาจจะเป็นคนอีกคนหนึ่งที่เราเข้าใจเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวจิราก็เหมือนกันค่ะเขาทำงานในสายศิลปะเราได้เห็นการเติบโตของเขาขณะเดียวกันเราก็เข้าใจว่าอาจจะรีเลทกับใครหลายคนที่ทำงานอยู่ในปัจจุบันนะคะที่บางครั้งเขารู้สึกเบิร์นเอาท์รู้สึกต้องการกำลังใจหรือต้องการหาแรงบันดาลใจอะไรสักอย่างหนึ่งสำหรับงานชิ้นนี้แล้วเราคิดว่าทุกคนอาจจะได้รับมันจากตัวจิระค่ะขณะที่น้องดิวกับบททีมเนี่ยทีมตอนที่สร้างคาแรคเตอร์ขึ้นมาเราอยากได้พระรองที่ไม่ได้เป็นพระรองแบบแสนดีอย่างที่เราเคยเห็นกันก็เลยจะมีความเป็นมีมิติที่แตกต่างจากงานอื่นๆที่จิตติเคยเขียนค่ะแล้วก็ประกอบกับคาแรคเตอร์ทั้งหมดเนี่ยค่ะของ3คนเราเบสออนน้องก็คือมีตัวน้องมาก่อนแล้วก็ถึงเขียนนิยายเพราะฉะนั้นก็จะมีความเป็นตัวเขาผสมอยู่ด้วยค่ะ ค่ะดังนั้นนะคะหลายๆคนนะคะที่เป็นแฟนคุณจิติอยู่แล้วนะคะเคยอ่านนิยายนะคะของคุณจิติหลายๆเรื่องนะคะแล้วก็ซีรีส์ต่างๆนะคะที่นำมาทำนะคะจากฝีมือการเขียนของคุณจิตินะคะยังไงก็ฝากติดตามเรื่องนี้ด้วยนะคุณจิติขายังไงฝากไว้อีกสักครั้งหนึงค่ะสำหรับนิยายเรื่องนี้ค่ะเบิร์นเอาท์ซินโดรมค่ะ อย่างที่บอกนะคะฝากหนังสือเล่มนี้นะคะที่เขียนโดยจิตติเรนแล้วก็มีปกที่ว่าโดยน้องดิวนะคะรวมถึงมีคาแรคเตอร์ที่เบสออนน้องกันกับพี่ออฟนะคะเรื่องนี้เราเติบโตขึ้นมากเราได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่างรวมถึงที่ได้สอนให้จิตติได้เข้าใจพัฒนาผลงานในอีกมุมมองหนึ่งที่แตกต่างกันจากเดิมด้วยนะคะก็เลยหวังว่าทุกคนจะสนับสนุนผลงานชิ้นนี้ ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณจิติค่ะอย่างที่บอกนะคะในอนาคตนะคะจะออกมาเป็นซีรีส์อย่างแน่นอนนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ Burn Out Syndrome นะคะแล้วก็กำกับโดยพี่นุชชี่นี่แหละนะคะเป็นผู้กำกับผู้บุญผู้ใจของออฟกันเลยก็ว่าได้ เอาจริงผมคาดหวังนะเพราะผมรู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นมากสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ด้วยงานอาร์ตที่เราอ่านบทแล้วเรารู้สึกว่าโหฉากนี้มันจะออกมาเป็นแบบไหนทำงานด้วยกันก็น่าจะตื่นเต้นมากกับฉากต่างๆ ที่พี่นุชชี่ได้บอกไปว่าเขาคิดเยอะมากผ่านผลงานศิลปะหลายรูปแบบมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอยากรู้ว่า lighting ต่างๆ จะออกมาเป็นยังไง วิธีการถ่ายจะเป็นยังไงใครเป็นคนถ่ายอะไรครับผมก็ถามพี่นุชชี่ไปแล้วบางส่วนว่ามันจะออกมาโอเคไหมอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นครับ
ค่ะเชื่อใจได้นะคะเชื่อมั่นได้เชื่อมือพี่นุชชีได้อย่างเรื่องที่แล้วก็มีหลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาต่างๆ หรือว่าการโมกต่างๆ เรื่องสิทธิเสรีภาพต่างๆด้วยนะคะพี่นุชชีค่ะซีรีส์เรื่องนี้ค่ะฝากไว้หน่อยดีกว่าค่ะสำหรับคนที่รอติดตามเรื่องนี้ค่ะ Burnout Syndrome ค่ะ คือเราว่าไอ้เรื่องความเป็น BL อ่ะมันเราตั้งใจจะทำให้มันแบบเต็มอิ่มอยู่แล้วนะแต่ว่าหนังไอ้ซีรีส์เรื่องนี้มันน่าจะมีความสำคัญกับสังคมเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นการแคปเจอร์เหมือนบันทึกเอาความรู้สึกของคน ในยุคนี้ที่มีปัญหาเรื่องการทำงานมากเลยรู้สึกว่าทำไปแล้วมันก็ไม่ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นจะทำยังไงให้พ้นไปจากวงวนตรงนี้เราว่าหลายๆคนจะมีความรู้สึกตรงนี้เยอะมาก แล้วก็การใช้ชีวิตมันยากขึ้นทุกวันเพราะว่าเหมือนเรื่องเทคโนโลยีเรื่องอะไรมันก็เข้ามา disrupt เข้ามาขัดขวางโลกมันก็เปลี่ยนทุกวัน เราจะกลายเป็นคนที่ตกยุคหรือกลายเป็นคนที่ไม่มีประโยชน์ในอนาคตหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราจะทำยังไงให้เราอยู่รอดได้แล้วในทุนก็เขาก็ทำของเขาอะทำของเขาไปเรื่อยๆใช่ไหมอย่างก่อนจะเป็นตัวแทนแบบนั้นแล้วสิ่งนี้ถูกหรือผิดดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยมันมีหลายอย่างที่ให้คนให้ขบคิดนะนอกเหนือไปจากความโรแมนติกน่ารักของความสัมพันธ์แล้วก็ความเข้มข้นของความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นระหว่างตัวแทนของยุคสมัยทั้งสามคนนี้ ค่ะโอเคฝากติดตามด้วยนะคะเสียงปรบมือให้กับพี่นุชชีค่ะเชื่อว่าในเรื่องนี้นะคะจะรีเลทกับชีวิตหลายๆคนแล้วก็เวลาดูแล้วรู้สึกว่าเราอินแล้วก็จะรอติดตามนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะนักแสดงนำของซีรีส์เรื่องนี้ค่ะขออนุญาตค่ะให้ได้ฝากค่ะซีรีส์เรื่องนี้ไว้กับทุกคนหน่อยค่ะคุณออฟคุณการคุณดิวค่ะ ครับฝากด้วยครับสำหรับ Burnout Syndrome ครับซึ่งอีกไม่นานนี้ไม่เกิน 1 เดือนนี้เราจะเริ่มถ่ายกันแล้วเพราะว่าเราได้เริ่มอ่านบทกันแล้วครับก็ถ้าแบบว่าทุกคนจะค่อยติดตามไปเราไปเรื่อยๆในทุกๆวันที่เราถ่ายอะไรเงี้ยให้กำลังใจเราเรื่อยๆเพราะว่าอยู่กับพี่นุชชีก็ไม่น่ามีคำว่าเบาครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นนักอ่านคนไหนอ่านนิยายแล้วฟีดแบ็กแบบเสริมเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวไล่ตามอ่านใน Twitter โดยเฉพาะใน Twitter จะตามอ่านอยู่แล้วว่าเดี๋ยวเอาไปพัฒนาบทต่อได้เติมเข้าไปได้ เพราะว่าบทตอนนี้ก็ยังไม่ได้นิ่งอะไรขนาดนั้นก็อยากให้ทุกคนแบบอ่านแล้วอยากให้อะไรเป็นยังไงก็เอาความคิดเห็นของตัวเองในแต่ละส่วนที่คิดว่ามันควรเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเม้นมาบอกมาได้อะไรเงี้ยครับมันยังไปได้ต่อสำหรับเรื่องนี้เพราะเลยยังไม่ได้เปิดกล้องกันก็ฝากด้วยครับสำหรับBurnout Syndromeนะครับ ค่ะเสียงปรบมือให้กับคุณออฟค่ะน้องกันแล้วค่ะ ครับก็แล้วจริงๆก็ครั้งเนี้ยกลับมาทำงานกับคุณชีก็ตื่นเต้นอยู่แล้วเพราะเนื้อหาบทของคุณชีเขาก็จะมีอะไรให้ท้าทายเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยจากที่การอ่านบทกันรู้สึกว่าตื่นเต้นกับเรื่องนี้มากๆแล้วก็ครั้งนี้เราได้มาเหมือนเราเป็นทีมมา3 คนมาช่วยกันเลยก็อยากให้ทุกคนคอยแบบว่าซัพพอร์ตแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราอะไรเงี้ยเพราะใกล้จะเปิดกล้องแล้วก็ฝากด้วยกันหลังจากถ่ายเสร็จก็อยากให้ทุกคนมาติดตามดูครับBurnout Syndromeครับ ค่ะเสียงปรบมือให้กับน้องกันค่ะ และคุณดิวค่ะ จะมาเป็นตัวเปลี่ยนเกมหรือเปล่าสำหรับเรื่องนี้ เยี่ยมหมดเลยก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับก็เรายอมรับว่าตื่นเต้นมากเหมือนกันนะเพราะแบบอยากจะดีไซน์ยังไงออกมาหรือว่าแบบจะทำยังไงให้แบบคนดูรู้สึกแบบว่าโอเคมันมีสีสันมากขึ้นหรือว่าแบบมันก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของผมมากขึ้นก็จะพยายามแล้วก็อยากฝากนิยายนะครับเพราะผมรู้สึกว่าถ้ากลับไปผมว่าผมจะอ่านนิยายถึงมันจะมีบทแต่อ่านนิยายสักรอบหนึ่งเพราะว่าเคยดูหนังที่มาจากนิยายบ้างแล้วแบบเคยอ่านนิยายมาก่อนเลยนะครับมันก็จะมีฟีลลิ่งที่เราแบบคาดหวังแต่พอเป็นอีกแบบหรือว่าเป็นแบบนี้มันก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งต่างแบบแตกต่างจากความคิดเราผมเลยคิดว่าผมอยากจะเข้าใจฟีลตรงนั้นอยู่ก็เลยอยากให้ทุกคนถ้าใครที่ซื้อนิยายไว้ก็ลองอ่านแล้วก็จินตนาการก็ลองฟีดแบ็กใน X มาก็ได้ครับเดี๋ยวผมก็จะตามอ่านเหมือนกันครับแล้วก็เดี๋ยวในซีรีส์ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับที่มันก็ฝากเราติดตามนะครับขอบคุณมากครับ ค่ะเสียงปรบมือให้กับคุณดิวค่ะฝากไปด้วยนะคะสำหรับนิยายเรื่องนี้นะคะหลายๆคนค่ะรอติดตามซีรีส์นะคะอ่านนิยายไปก่อน แล้วมีฟีดแบ็กอะไรตรงไหนนะคะอยากจะเพิ่มเติมนะคะอย่างที่พี่นุชชี่น้องดิวบอกได้เลยนะคะว่าสามารถเพิ่มเติมได้มันอาจจะมีความคิดเห็นของเรา หรือว่าเรื่องราวของเราที่ไปอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้เพราะว่าบทก็มีการพัฒนาตลอดเวลาให้มันอัปเดตให้มันทันสมัยตลอดเวลาด้วยเช่นเดียวกันนะคะยังไงวันนี้นะคะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับทีมนักแสดงนะคะคุณนักเกียรตินะคะพี่นุชชี่นะคะแล้วก็ผู้กำกับนะคะพี่นุชชี่นะคะจากBurnout Syndromeมาวาระคนต่อไปค่ะภาวะรัก
คนหมดไฟนะคะที่สำนักวิชาแห่งนี้นี่แหละนะคะยังไงฝากไว้ด้วยนะคะเลยคนบอกว่ามีแล้ว 14 เล่มนะคะ14 เล่มเพิ่มเป็น 15 เล่มได้นะแม่นะเพิ่มหน่อยเล่ม 2 เล่มนะคะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพราะว่าเราอ่านบ่อยอยู่แล้วแล้วเราอ่านแจกอยู่แล้วอ่านเสร็จปุ๊บแจกคนอื่นต่ออยู่แล้วนะคะยังไงฝากไว้ด้วยนะคะเบิร์นเอาท์ซินโดรมภาวะรักคนหมดไฟค่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะคะทีมงานเบื้องหลังทุกท่านเลยนะคะทั้งนักเขียนนะคะผู้กำกับนะคะแล้วก็นักแสดงนำของเราด้วยนะคะในแต่ละเรื่องค่ะทุกท่านนะคะนักแสดงทุกท่านนะคะตั้งใจกับบทนะคะตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆเลยนะคะแล้วก็รวมถึงคุณนักเขียนนะคะคุณจิตินะคะและผู้กำกับนะคะพี่นุชชี่ของเรานะคะเชื่อมั่นได้เลยเชื่อมือได้เลยนะคะสำหรับพี่นุชชี่นะคะอยู่ในมือพี่นุชชี่แล้วไม่ทำให้พวกเราผิดหวังแน่นอนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนะคะเป็นเซลฟี่ลงไปด้านล่างเห็นหน้าเห็นตาทุกคนนะเทหาได้นะคะมือไม้หาได้นะคะโอเคนะคะ3 2 1ไปจ้าวิดีโอค่ะเบบีทั้งหลายได้เสียชื่อเสียงปีดังๆมา1 2 3ไปค่ะพบกับพี่นุชชี่ค่ะน้องออฟน้องการและน้องดิวนะคะนักแสดงนำจากเบอร์นเอาท์ซินโดรมภาวะรักคนหมดไฟค่ะ